ของพระพุทธเจ้านั้นจะขอยกเป็นตัวอย่างดังนี้เรื่องที่พระพุทธองค์ได้เคยเป็นคนเลี้ยงวัวเห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำขุ่นจึงได้ห้ามไม่ให้ดื่มเพราะความปรารถนาดีอยากให้วัวได้ดื่มน้ำใสผลของกรรมที่ห้ามวัวนั้นก็ทำให้พระองค์ได้รับผลเช่นเดียวกันในปีสุดท้ายก่อนปรินิพพานในเวลาที่เสด็จไปเมืองกุสินาราในระหว่างทางก็ได้ทรงกระหายน้ำรับสั่งให้ท่านพระอานนท์ไปตักน้ำที่แม่น้ำท่านพระอานนท์ก็กราบทูลว่าน้ำยังขุ่นอยู่เพราะเกวียน500 เล่มเพิ่งข้ามแม่น้ำไปพระพุทธเจ้าก็ได้รับสั่งถึง3 ครั้งท่านพระอานนท์จึงได้ไปตักน้ำมาถวายกรรมคือการห้ามวัวไม่ให้ดื่มน้ำขุ่นทำให้วัวได้ดื่มน้ำช้าไปเป็นผลทำให้พระองค์มิได้ทรงได้น้ำดื่มในทันทีทันใดที่ทรงกระหายน้ำแต่ต้องตรัสใช้พระอานนท์ถึง3 ครั้งจึงจะได้ทรงดื่มน้ำตามสมพระประสงค์ต่อมามีอยู่ชาติหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงบังเกิดเป็นนักเลงชื่อปุณาลิได้คบหาสมาคมกับคนพาลแล้วได้เห็นหญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากที่ใกล้ที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงได้กล่าวตู่ว่าสมณะนี้ประพฤติผิดพรหมจรรย์ด้วยผลแห่งกรรมนั้นต้องตกนรกอยู่นานมาในชาติสุดท้ายได้ถูกกล่าวตู่เรื่องนางสุนทรีปริภาสิกาเพราะฉะนั้นความทุกข์เดือดร้อนที่แต่ละคนได้รับนั้นล้วนแต่เป็นผลของกรรมชั่วที่แต่ละคนเคยทำมาไว้ทั้งสิ้นแม้เรื่องของการปวดหลังปวดศีรษะก็ไม่ใช่เป็นการปวดขึ้นมาได้เองโดยไม่มีสาเหตุทุกอย่างเกิดแต่เหตุทั้งสิ้นอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปวดพระเศียรก็เพราะกรรมที่พระองค์ได้เคยทำไว้ในชาติที่เคยเป็นเด็กลูกของชาวประมงเห็นคนฆ่าปลาพระองค์ก็เกิดความยินดีโสมนัสในการฆ่าของเขานี่ขนาดยังไม่ได้ฆ่าเองเพียงแต่ยินดีในการฆ่าของผู้อื่นเท่านั้นก็ยังเป็นผลให้ปวดศีรษะถ้าฆ่าเองจะได้รับความทุกข์ร้อนสักเพียงใดก็ไม่ทราบยิ่งคิดพิจารณาให้ลึกซึ้งก็ยิ่งน่ากลัวเพราะเราไม่ทราบว่าเราได้เคยทำกรรมชั่วทั้งหนักและเบามามากน้อยเพียงใด